ไม่รู้ว่าหาตัวเองเจอหรือไม่เจอแต่ว่าถ้าเจอเร็วอ่ะมันจะไปได้ไกลกว่าเริ่มจากการขโมยกล้องฟิล์มของพ่อแล้วก็แอบเอาไปถ่ายรูปเล่นกับเพื่อนก็เริ่มจากตรงนั้นแล้วรู้สึกว่าแบบสนุกจังเลยพอพ่อรู้เนี่ยพ่อก็เลยถามว่าแบบอยากไปลองแบบเทคคอร์สอะไรไหมเราก็หาคอร์สเรียนตอนเรียนจบปตรีเนี่ยเราก็ไปเป็นกราฟิกดีไซน์อยู่ที่เอเจนซี่โฆษณากลับกลายเป็นว่าเรารู้สึกเราไม่ชอบนั่งหน้าคอมเราเอนจอยกับตอนที่เราไปออกกองไปเจอช่างภาพไปเจอในสตูเราชอบเล่าเรื่องด้วยภาพเราชอบเอาไอเดียมาทำเป็นภาพรู้สึกว่าถนัดสุดอย่างแรกเลยเราต้องเอนจอยกับมันก่อนนะคือถ้าเราไม่เอนจอยแล้วเราบอกว่าเราหาตัวเองไม่เจอมันไม่มีประโยชน์อะคือเราเอนจอยกับสิ่งที่เราทำแล้วเราไม่ต้องมานั่งเฝ้ารอว่าเฮ้ยเมื่อไหร่เราจะเจอตัวเองว่าเราจะต้องทำอย่างเดียวทำไปเรื่อยๆอะไม่ต้องสนอะไรทั้งนั้นอะเราเชื่อในสิ่งที่เราแบบเราทำอยู่อะอย่างผมเชื่อว่าผมชอบงานคอมโพสิตมากผมรู้สึกว่าผมทำตรงนี้ได้ค่อนข้างดีที่สุดกว่างานที่อื่นๆเพราะว่าโฟโต้มันก็มีหลายศาสตร์อะเนาะมันก็มีหลายแขนงอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าแขนงเนี่ยเราชอบแล้วเราเอนจอยกับมันจริงๆแล้วเราก็โฟกัสกับมันทำมันให้ดีพัฒนาตรงนั้นพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยววันหนึ่งมันจะถึงเวลาของมันเองแต่ก่อนเราชอบคิดงานจากข้อจำกัดของตัวเองเราทำนี้ไม่ได้หรอกเราทำแบบนี้ไม่ได้กลัวทำไม่ได้อะไรเงี้ยแต่พอเราปลดล็อกเรื่องนี้ได้อะเรามุ่งไปที่ไอเดียภาพที่มันแบบว่าเราฟุ้งไว้ก่อนฟุ้งเละเทะเลยทำได้ทำไม่ได้ช่างมันคิดไปก่อนแล้วหลังจากนั้นอ่ะเราค่อยมาดูปัจจัยต่างๆข้อจำกัดต่างๆกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นว่ามันไปได้ขนาดไหนเราจะได้หลุดกรอบจากตรงข้อจำกัดตรงนั้นได้หรือถ้ามันมีแบบทำไม่ได้จริงๆน่ะคือโปรเซสของการเรียนรู้แล้วว่าเราต้องเรียนรู้ว่ามันจะทำตรงนี้ให้ได้ยังไงได้เห็นช่างภาพชื่อดังของโลกหลายๆคนน่ะเขามีสตูเล็กๆอยู่ที่บ้านน่ะแต่ทำงานได้เราต้องการสถานที่ที่เฮ้ยมีเพื่อนมาจับถ่ายรูปเลยมีสเปซมีสตูดิโอส่วนตัวที่มันเราทำงานได้ตลอดเวลาภาพชิ้นหนึ่งอ่ะเราไม่ชอบถ่ายออกมาอย่างเร็วแล้วจบแล้วได้เลยอ่ะเราต้องการความประดิษฐ์ของมันทีละส่วนภาพหนึ่งอาจจะทำออกมาจากประมาณแบบ20 ภาพเป็นงานคอมโพสิตล้วนๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวแล้วอ่ะชอบใช้อุปกรณ์ให้เหมาะกับงานกล้องที่ดีอ่ะควรทำให้เราอ่ะไม่คิดถึงกล้องเวลาเราถ่ายงานอ่ะเหมือนเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายอ่ะคือตอนถ่ายเราได้อยู่กับแบบเราจะได้ไปโฟกัสตรงนั้นได้ 100%ตระกูล 5D เนี่ยมันก็แบบเหมาะกับงานที่ตัวผมเนี่ยได้ทำประจำอยู่แล้วเราต้องการคุณภาพไฟล์ที่มันดีขึ้นแล้วก็ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆสกินโทนอ่ะดีถ่ายสกินแล้วสวยมากอะไรเงี้ยเราติดกับแบบโปรไฟล์สีของ Canon ไปแล้วเวลาปรับอะไรมันรู้ไปหมดเลยว่าแบบควรจะปรับประมาณไหนอะไรยังไงเนี่ยแล้วก็อีกข้อหนึ่งคือแบบไว้ใจได้อะไม่เคยงอแงไม่เคยซ่อมไม่เคยอะไรเลยตัวเนี้ยคนที่เขาสักเซสมาแล้วอ่ะคือเขาตกตะกอนทางความคิดมาแล้วอ่ะแล้วเราก็มาประมวลของเราเองแล้วมันก็จะเกิดสิ่งที่เป็นตัวเราออกมาจากสิ่งที่เราชอบ